วัตถุดิบหน้าตางุนงงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ลองทายกันเล่นๆครับว่าทำมาจากอะไรและความสำคัญที่ว่านอกจากมันทำมาจากอะไรนั้นมันทำอะไรอร่อยได้บ้างต้องบอกว่ามากมายหลายเมนูที่เหมาะกับครัวไทยครับทั้งเมนูที่ใช้หมูมันเข้ากันใช้ไก่ก็เข้ากันมากใช้ปลาเอาเข้าไปอีกครับไม่ว่าจะเป็นหมูสับรากบัวปั้นทอดไก่รวนขนมจีนน้ำยาป่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยใช้วัตถุดิบปลานี้ครับปลาที่ผสมกับสับปะรดแต่ไม่ใช่เค็มบักนัดปลาที่หมักอยู่ในไหแต่ไม่ใช่ปลาร้าปลาที่ผ่านการเวลามายาวนานนับปีแต่ไม่ใช่ปลาแป้งแดงนี่คือวัฒนธรรมของชาวยวนในการถนอมอาหารประเภทปลาที่ส่งต่อกันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ครับนี่คือเรื่องราวของปลาหม่ำคุณผู้ชมเคยได้ยินคำกล่าวว่าวัฒนธรรมอาหารเดินทางข้ามผ่านการเวลาไหมครับผมไม่เคยได้ยินครับเพราะว่าผมเพิ่งจะพูดสดๆเมื่อกี้แหละแต่มันก็คือเรื่องจริงครับเราลองกางเอาแผนที่ภูมิภาคอุษาคเนย์หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราออกมาอีกแล้วเราจะพบว่าวัฒนธรรมการกินของเราเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นผ่านสายน้ำและการโยกย้ายถิ่นฐานครับและหนึ่งในหลักฐานที่มีชีวิตได้ประจักษ์อยู่ในชุมชนบ้านแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับทนอาหารไว้ในใจแป๊บเดียวคุณเห็นเปนี่ไหมเขาเรียกกันว่าเปอะไรครับทุกคนรู้พูดพร้อมกันเปลยวนถ้าเปของคนยวนอย่างนี้นะคะทอถักสารนะคะจะไม่มีคนทำเหมือนนี้นะคะแต่เปยวนของเราเป็นงานถักสารนะคะถักสารด้วยเชือกได้โพลีจะมีความนุ่มความทนนะคะลายเตียวถักสารนะคะก็คือชุมชนยวนทำจริงๆทีนี้การเคลื่อนย้ายมาในพื้นที่นี้ของพี่น้องชาวยวนเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็คือพี่น้องชาวไทยยวนเนี่ยก็เอาวัฒนธรรมการกินเข้ามาด้วยในภาษาเวียดนามหรือว่าชาวยวนเนี่ยมีคำนี้อยู่ครับใช้กันเป็นปกติเลยคือมัมเขียนแบบนี้ครับใช้กับของหมักดองเรียกของหมักดองเรียกน้ำปลาเรียกกะปิมันมีคำว่ามัมในของดองเสมอเราก็ไม่แปลกใจว่าทำไมปลาหมักเวียดนามที่มาอยู่ในสุพรรณบุรีจะเรียกว่าปลาหม่ำก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติครับของการกลายเสียงในวรรณยุกต์ผ่านการเคลื่อนย้ายของผู้คนพื้นฐานไวๆของปลาหม่ำคือเอาปลาหมักเกลือในไหในโอ่งครึ่งปีเฮ้ยอันนี้ปลาลาไหมทั่วไปไหมต่างครับต่างตรงใส่สับปะรดคนเขาเคยดูแดนกินดองกันตอนก่อนหน้าไงเค็มบักนัดหรือเปล่าใส่สับปะรดอันนี้ใส่ข้าวคั่วด้วยเอาข้าวคั่วก็ปลาร้าอีกปะแถมหมักนานกว่าเค็มบักนัดหลายเท่าตัวด้วยครับปลาหม่ำเนี่ยท้ายที่สุดสัมผัสแล้วก็การใช้งานดันต่างจากทั้งปลาร้าแล้วครับเค็มบักนัดไปอีกไปคล้ายกับปลาเค็มซึ่งก็ไม่เหมือนปลาเค็มมันคือปลาหม่ำเนี่ยอย่างเงี้ยมันยิ่งน่าเรียนรู้ไงนี่แหละคือผลงานผ่านภูมิปัญญาเก่าที่แม้จะไม่ได้พูดคำว่า hurdle technology osmosis microaerophilic condition หรือ enzyme amylase ในการอธิบายการเกิดปลาหม่ำแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะวิทยาศาสตร์และก็ภูมิปัญญามันเกิดขึ้นพร้อมกันครับในไหหมักปลาหม่ำที่เราเห็นอยู่นี้อะไรมีใบไผ่ด้วยมีรดน้ำด้วยต้องดูแล้วครับปลาที่เราใช้ในการทำปลาหม่ำนั้นคือปลาใดๆก็ได้ครับเน้นไปที่ปลาเนื้อปลาน้ำจืดปลาทะเลก็ได้แต่ว่าที่นี่ครับชุมชนชาวยวนแห่งนี้เลือกใช้ปลาช่อนหรือว่าปลาชะโดสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นเราก็สามารถถนอมอาหารก็คือเอามาหมักก็จะเป็นปลาที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถอดหัวทิ้งไปจุดกำเนิดแบคทีเรียไส้เครื่องในก้างส่วนใหญ่เอาออกไปหมดเลยครับเหลือเน้นเนื้อแบบนี้คือใช้แต่เนื้ออย่างเดียวแค่เนื้อปลาช่อนกับปลาชะโดเท่านั้นนะคะเนื้อมันจะแน่นแล้วมันเนื้อเยอะค่ะเนื้อปลาที่เป็นตัวแทนของโปรตีนจะเอาไปหมักสิ่งแรกนึกถึงพร้อมกันแน่นอนนับถอยหลัง3 2 1เฉลยเกลือ
เกลือทำหน้าที่ตอนที่มันเจอกับเนื้อสัตว์ครับมันจะออสโมซิสก็คือดึงน้ำไม่ใช่แค่ดึงน้ำออกจากตัวปลานะดึงน้ำออกจากแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียร้ายด้วยเขาใช้ปลาทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพง่ายครับ10กิโลต่อเกลือ5กิโลนี่คือเกลือ 50% ของน้ำหนักปลาเชียวหรือแต่มันจะเป็นการเติมครั้งเดียวเท่านั้นครับโดยที่วัตถุดิบอื่นๆอีกมากมายแอบรอไว้อยู่แล้วครับคือต้องบอกงี้ไม่ต้องกลัวว่าจะกลายเป็นปลาเค็มเพราะสุดท้ายแล้วมันคือผลิตภัณฑ์ที่มีความใกล้เคียงกับปลาเค็มมากๆต้องเค็มอยู่แล้วแต่เดี๋ยวอัตราส่วนของเกลือมันจะถดถอยลงไปพอเราคลุกเคล้าเกลือกับปลาให้เข้ากันแล้วครับขั้นตอนต่อมาก็คือการเตรียมไหเอาไว้ไหเปล่าๆครับเอาปลาใส่ลงไปแล้วอัดให้แน่นครับใบกาบไผ่ค่ะเมื่อใกล้จะถึงฝาของไหครับก็ได้เวลาของไผ่เนี่ยไม่ได้เอามาเพิ่มรสชาติหรือว่าเอาไปดองเอาไปหมักให้เคี้ยวนะครับไผ่จะมีหน้าที่วางกั้นเอาไว้ปกปิดไม่ให้ฝุ่นผงแมลงมันลงไปโดนปลาคือเอาทั้งกาบทั้งใบขัดกันไปขัดกันมาครับขวางกันบางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่พอหรอกที่จะแบบปิดกั้นไม่ให้ฝุ่นหรือแมลงลงไปใบไผ่มันจะไปมีความสามารถในการซีลลิ่งในการผนึกเอาไว้ขนาดนั้นเชียวหรือคำตอบอยู่ในกิจกรรมต่อมานี้ครับก็คือเขาเติมน้ำนี่คือว่าเอามาหมักเลยนะคะหมักไว้นะคะ3 เดือนเราเห็นไหมากมายเรียงรายอยู่นี้เขาเติมน้ำลงไปปิดเป็นขั้นสุดท้ายครับล็อกซีลเอาไว้อย่างดีแล้วไม่ต้องปิดฝานี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับน้ำทำหน้าที่ปิดไม่ให้แมลงลงไปเจอกับปลาได้ใช้คำว่ามิดชิดจริงๆนะคะสมัยก่อนคือเขาถนอมอาหารไว้อยู่ในโอ่งเอากาบไผ่ขัดไว้หน้าโอ่งแล้วเกลือโรยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถนอมอาหารของคนยวนนะคะนึกย้อนกลับไปสมัยก่อนอ่ะคุณจะหาอะไรมาปิดกระด้งใบตองหรือว่าเอาผ้าแล้วเอาเชือกมัดไม่มีอะไรจะแน่นหนาไปกว่าน้ำได้แล้วครับแต่เน้นย้ำว่าต้องมีการขัดใบไผ่ไว้อย่างแน่นขนาดมากๆเพราะเขาไม่ได้ต้องการให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปโดนปลานะครับน้ำจะอยู่แค่ชั้นบนของใบไผ่เท่านั้นแม่เขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำมีฟองอันนี้คือเจ๊งแล้วใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำลงไปโดนตัวปลาไงน้ำเนี่ยคือเกลือในอุตสาห์ดูดใช่ไหมน้ำออกจากเซลล์ของแบคทีเรียเลวน้ำลงไปเติมให้มันอีกก็คือเจ๊งกันพอดีเน่านะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะถูกปล่อยเอาไว้ให้นิ่งแบบนี้ไม่มีการเปิดครับถ้าวันไหนน้ำลดลงก็แค่เติมขึ้นไปน้ำมันก็จะสามารถระเหยได้อยู่แล้วในอากาศปกติแบบเนี้ยก็เติมขึ้นไปเรื่อยๆครับใช้เวลาหมักแค่ปลากับเกลือแบบนี้เนี่ย3 เดือนด้วยกันผ่านเวลาหน่อย3 เดือนทำยังไงต้นไม้อะไรวิวมาใส่หลังจาก3 เดือนแล้วนะคะผ่านเวลาไป3 เดือนครับเทน้ำทิ้งแกะใบไผ่เปิดออกดึงปลาที่แห้งขึ้นมาครับนี่คือปลาที่อยู่ในไห3 เดือนก่อนที่จะเอาไปคลุกกับวัตถุดิบสำคัญต่อมาก็คือข้าวคั่วครับข้าวคั่ว5 กิโลกรัมจากจำได้ไหมน้ำหนักปลาคือ10 กิโลเท่ากับว่าตอนนี้วัตถุดิบอะข้าวคั่วกับปลา15 กิโลเกลือเป็น5 กิโลแล้วนะครับแสดงว่าเกลือเนี่ยไม่ใช่ 50% ของวัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะครับเราจะจำกันได้ว่าข้าวคั่วในปลาร้าก็มีใช่ไหมใช่ปลาร้าบางที่ใช้รำข้าวมาผสมด้วยซ้ำไปครับข้าวคั่วนี่ก็จะเป็นตัวที่มันคือแป้งใช่ไหมล่ะมันสามารถถูกเปลี่ยนจากแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้ผ่านเอนไซม์นะครับแล้วน้ำตาลนี้ก็คืออาหารชั้นยอดของแบคทีเรียดีที่อยากจะกินแล้วเติบโตแบคทีเรียดีที่อยู่รอดมาได้เพราะว่าพวกมันไม่กลัวเค็มแถมยังถูกป้อนด้วยน้ำตาลเข้าไปอีกคราวนี้แหละเจ้าแลคติกแอซิดแบคทีเรียหรือว่า LAB แบคทีเรียดีก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นมาครับมีอาหารแล้วไงคือน้ำตาลจากลำข้าวมันก็จะปล่อยความเปรี้ยวออกมาลดค่า pH ในไหลงได้ในลำดับต่อมาครับไอ้ค่า pH ที่ต่ำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เน้นย้ำว่าแบคทีเรียเลวไม่ชอบครับและที่สำคัญที่มันต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือกลิ่นของข้าวคั่วที่คั่วมาจนหอมก็จะเป็นเสน่ห์ที่เพิ่มเข้าไป2ต่อทั้งอาหารแบคทีเรียดีแล้วก็
กลิ่นที่น่าอภิรมย์ของตัวข้าวคั่วนั่นเองครับทำยังไงต่อขัดใบไผ่เข้าไปเติมน้ำหมักต่อเหมือนเดิมเลยอีก3 เดือนผ่านเวลาครับจังหวะนี้ต้องผ่านเวลามาต้นไม้ใบหญ้าวิวต่างๆครบเวลาอีก3 เดือนต่อมาแม่จะบีบน้ำสับปะรดออกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเคล้า ถ้าเรายังจำเค็มบักนัดของภาคอีสานได้คล้ายๆกันเลยคือใส่สับปะรดนี่ของชาวยวนที่นี่ก็ใช้สับปะรดเหมือนกันในการทำปลาหม่ำครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the best of both world คือหยิบเอาข้อดีของทั้งปลาร้าที่มีข้าวคั่วกับของทั้งเค็มบักนัดที่มีสับปะรดเอาไว้มารวมกันที่นี่เลยก็เอาสับปะรดอีก5 กิโลกรัมครับมาคลุกกับปลาเท่ากับว่าวัตถุดิบไม่รวมเกลือนี่ปลาเข้าไป20 กิโลกรัมแล้วนะครับต่อเกลือ5 กิโลกรัมเห็นไหมครับปริมาณเกลือทั้งหมดน้อยลงเรื่อยๆนะครับอัดยัดแน่นเข้าไปรวมกันในไหปิดใบไผ่ขัดใบไผ่เติมน้ำทิ้งไว้อีก1 เดือนครับผ่านเวลากันอีกแล้วไปใช้เวลาทั้งหมดราว7 เดือนสำหรับการเปลี่ยนจากเนื้อปลาให้กลายเป็นปลาหม่ำครับนี่คือภาพตอนที่ปลามันเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ก็คือถ้าปลาร้าเนี่ยบางทีเราไม่ได้เน้นกินที่เนื้อเราจะมีกินน้ำกินอะไรของมันด้วยปลาหม่ำจะแห้งนะครับพอเขาจะจัดจำหน่ายเนี่ยปลาหม่ำก็จะต้องถูกใส่เข้าไปในภาชนะอันใหม่ที่ใส่อาหารได้เพื่อบรรจุขายเราก็จะออกมาในรูปแบบของปลาที่ยังดิบอยู่พร้อมสำหรับนำไปปรุงเป็นเมนูอาหารอีกมากมายครับและพอถามพี่ๆแม่ๆป้าๆทุกท่านว่าทำเมนูอะไรดีเขาทำให้เราดูคือการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องทำเมนูอะไรก็แล้วแต่ต้องแล้วแต่ทางบ้านนั้นทำจริงๆที่กินจริงๆที่ทำให้เราดูครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้มาเป็นเมนูยำหล่นแล้วก็ทอดน่ากินทุกเมนูถูกไหมครับเรามาดูเมนูของแม่ๆพี่ๆที่นี่กันก่อนปลาหม่ำเนี่ยเราจะใช้ในลักษณะของการที่มันเป็นเหมือนกับเครื่องปรุงเพิ่มรสชาติที่เข้มข้นและก็ความอูมามิบวกกับความหอมจากการหมักเข้าไปซึ่งในหลายพื้นที่ครับของหมักดองแบบนี้ก็มักจะถูกเลือกมาทำเป็นเมนูไทยๆที่มีส่วนผสมของกะทิอย่างเมนูหล่นหรือว่าถ้าอยากไปในทางของความสดชื่นเราก็จะพบบ่อยว่ามักจะถูกนำไปทำเป็นยำปลาหม่ำก็เช่นกันครับแต่อีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆเมนูนี้ปลาหม่ำเอามาทอดสมุนไพรได้ด้วยอันนี้คิดไม่ถึงครับต้องดูแล้วเครื่องสมุนไพรก็จะมีหอมแดงมีตะไคร้มีพริกมีใบมะกรูดครับเอามาทอดทีละอย่างนะจากนั้นเขาก็จะเอาปลาหม่ำลงไปทอดครับวิธีคิดก็คือทอดเหมือนชุบแป้งทอดไงตีไข่ใส่แป้งแล้วก็เอาปลาหม่ำที่ยังเป็นชิ้นๆอยู่เนี่ยมาคลุกแล้วก็ลงเอาไปทอดกรอบครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าปลาหม่ำเนี่ยมีรสชาติของมันที่เข้มข้นอยู่แล้วจากนั้นเขาก็จะเอาไปซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับทั้งปลาหม่ำที่ทอดเสร็จแล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆที่ทอดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเอามาคลุกรวมกันครับแล้วก็ใส่น้ำเหนียวๆนี่คืออะไรอันนี้คือน้ำตาลปี๊บที่เคี่ยวกับน้ำมะขามเปียกมาแล้วครับเหนียวหวานหอมเข้มข้นแล้วแต่เปรี้ยวมะขามเปียกนิดหน่อยคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปตอนท้ายครับเพื่อเพิ่มรสสัมผัสให้มันมีความกรุบกรอบความมันอยู่ข้างในจะกินคู่กับข้าวสวยหรือกินกับชุดผักแหนมหรือจะกินเล่นก็จะได้รสหวานตัดรสเค็มและมีกลิ่นหอมของการหมักควบรวมกับกลิ่นหอมของสมุนไพรทอดอยู่ตลอดเวลาในทุกคำที่กินครับเมนูทั้งยำหล่นทอดกับของหมักดองที่เรานำเสนอเนี่ยจากของชาวบ้านเนี่ยเกิดขึ้นอยู่
บ่อยครั้งครับทำให้ทีมงานแดนกินดองนะครับโดยเฉพาะคุณพีทภูมิกับทนไม่ไหวเอาปลาหม่ำกลับมาที่บ้านครับเราอยู่กันที่บ้านริมน้ำของพี่เต้ครับทีมงานตากล้องของเราสถานที่ที่ทุกคนชอบมารวมตัวนั่งทำกับข้าวกันเล่นๆนะครับสร้างสรรค์จากปลาหม่ำที่ดูกันมาหมดแล้วขึ้นมาให้กลายเป็นเมนูอันหลากหลายครับแหมหลากหลายแค่3เมนูเท่านั้นแหละก็จะมีหมูสับรากบัวปลาหม่ำทอดไก่รวนปลาหม่ำแล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่าปลาหม่ำไปหาซื้อวัตถุดิบแถวตลาดแถวนั้นมาทำกันเลยดีกว่าเมนูนี้คือหมูสับปั้นก้อนรากบัวทอดปลาหม่ำหรือจะเรียกว่าปลาหม่ำปั้นหมูรากบัวทอดสับอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการครับเราแค่คิดว่าเฮ้ยก็เอาปลาหม่ำมาลองแทนปลาเค็มไงและที่สำคัญรากบัวก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของสัมผัสในแต่ละคำที่กินเข้าไปพระเอกของเราปลาหม่ำเห็นไหมมันไม่ได้มีความเป็นน้ำแบบปลาร้ามันเหมือนถ้าเราไม่ได้บอกมองเหมือนอะไรเหมือนปลาเค็มและข้างในก็มีสับปะรดที่น้ำแทบจะไม่เหลือแล้วมีรสเค็มอมเปรี้ยวน้อยๆอันนี้ก็คือ3เกลือครับเอามาตำในครกแล้วเอาไปผสมกับโปรตีนหลักก็คือเนื้อหมูสับครับใครอยากจะใช้หมูสับที่ติดมันเล็กน้อยก็จะช่วยทำให้มันมีกลิ่นแล้วก็สัมผัสที่นุ่มขึ้นเราเอาปลาหม่ำลงไปครับแล้วก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างดังกล่าวให้เข้ากันขยำไปขยำมานะครับอุณหภูมิในการทอดนั้นจริงๆแล้วก็ตามทั่วไปเลยที่เขาแนะนำก็คือประมาณ160 ถึง 180 องศาเซลเซียสทอดจนผิวกรอบด้านนอกเป็นสีน้ำตาลครับวิธีทดสอบก็คือถ้าเกิดว่าเอามาพักแล้วลองผ่าดูยังดิบก็ลองไปทอดต่อให้นานขึ้นแค่นั้นเองครับก็จะได้ปลาหม่ำปั้นก้อนทอดกลมๆแบบนี้มีรากบัวด้วยมีหมูสับอีกเวอร์ชันหนึ่งลองทำเป็นแผ่นบางๆเอาไปทอดก็ได้อารมณ์เหมือนหมูบะชอบดีเหมือนกันครับเอาไปกินกับข้าวสวยได้ลองหั่นดูด้านในครับก็จะมีความชุ่มฉ่ำของหมูสับของปลาหม่ำที่ตัดรสเค็มอยู่ด้านในอยู่แล้วมีเปรี้ยวเล็กน้อยความหอมยังชัดเจนถ้าใครอยากได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวสดชื่นมากกว่าการหมักก็ใส่บีบมะนาวเข้าไปและนี่คือเมนูแรกที่เราทำกันเองที่บ้านครับปลาหม่ำหมูสับปั้นก้อนทอดกับรากบัวลองไปทำตามกันดูที่บ้านครับทำง่ายแล้วก็ได้เสน่ห์ของปลาหม่ำเต็มๆความหอมยังชัดครับเมนูต่อมาคือเมนูไก่รวนครับให้นึกถึงเมนูคล้ายๆกับไก่รวนปลาร้าครับมาถึงเราเอาตะไคร้มาซอยก่อนตะไคร้เนี่ยเน้นตรงโคนนะครับมันจะมีความหอมกว่าตรงปลายที่มันเป็นเขียวเข้มเอาที่มันขาวๆหน่อยอันนี้คือข่าครับหั่นข่าซอยลงไปทุบหอมแดงทุบกระเทียมแล้วก็อันนี้คือพริกเราเอาเครื่องสมุนไพรเมื่อสักครู่เนี่ยพักเอาไว้ก่อนจากนั้นมาตั้งกระทะครับน้ำมันไม่ต้องใส่นะครับใส่เนื้อไก่ที่สับไปแล้วลงไปได้เลยอันนี้คือส่วนสะโพกนะครับสะโพกติดน่องเอามาสับแล้วก็เติมน้ำตามลงไปมีน้ำเปล่าก็ใส่น้ำเปล่าครับแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีน้ำซุปอยากจะเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติอาหารก็สามารถใส่เข้าไปได้ด้วยผัดให้มันของไก่เนี่ยมันค่อยๆออกมารวมกับน้ำที่อยู่ภายนอกครับจังหวะนี้เราต้องการผัดเอาให้ไก่สุกเลยนะครับแล้วก็เอาสมุนไพรเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกที่เราหั่นใส่ลงไปแล้วก็ผัดรวมกันจังหวะนี้ความหอมของสมุนไพรความหอมของเนื้อไก่ก็แทบจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าเราจะปรุงรสเพิ่มครับอันนี้คือซอสหอยนางรมครับจากนั้นตอนแรกครับถ้าเกิดว่าใครใส่น้ำเป็นน้ำเปล่าเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ผงปรุงรสตามเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความอูมามิขั้นพื้นฐานลงไปสักเล็กน้อยครับเน้นย้ำว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวัตถุดิบที่อูมามิที่สุดก็คือปลาหม่ำได้ผัดตามลงไปครับให้นึกถึงความเค็มในแบบปลาเค็มปลาร้านะครับแต่ว่าหอมในแบบปลาหม่ำซึ่งมันก็จะมีมิติที่แตกต่างกันอันเนี้ยการบรรยายทางโทรทัศน์เนี่ยพอจะทำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ผมเชิญชวนเลยทุกคนอยากให้ลองหาปลาหม่ำดูครับลองไปเซิร์ชเอาร้านไหนก็ได้ในอินเทอร์เน็ตสั่งมาที่บ้านนะครับทำเมนูที่
ปกติแล้วคุณคาดหวังในรสกลมกล่อมอยู่แล้วอะเอาปลาหม่ำเข้าไปช่วย มันช่วยเรื่องของกลิ่นแบบชัดเจนนะครับแล้วก็รสเค็มที่ทำให้เราไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มเข้าไปอีกแล้วจบเมนูนี้ก็คือไก่รวนปลาหม่ำครับบอกได้เลยว่าข้าวสวยร้อนๆรอให้คุณกินคู่กับปลาหม่ำเมนูต่อมาครับเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลาหม่ำเราจะใช้ปลาหม่ำเป็นส่วนผสมหลักในการทำขนมจีนครับเริ่มต้นโดยการเอากระชายเอาตะไคร้เอาหอมแดงเอาข่าแล้วก็เอาพริกแห้งไปต้มแต่ว่าไม่ได้ต้มทิ้งไว้เป็นน้ำซุปนะครับต้มพอเปื่อยพอร้อนแล้วเราก็จะตักขึ้นมาจากน้ำเพื่อเอาไปตำในครกครับเราจะได้เครื่องของขนมจีนน้ำยาป่าหอมๆออกมาก่อนแล้วเราใส่กลับลงไปต้มในน้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือพื้นฐานซุปของน้ำยาป่าขนมจีนก่อนจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อปลาครับเราอาจจะหาเนื้อปลาที่เรามีหรือถ้าเกิดหาไม่ได้เราใช้ปลากระป๋องได้นะครับที่แบบว่าเป็นทูน่าในน้ำเกลือก็ใช้แทนได้ครับขอให้เอาเนื้อปลาที่เราสะดวกหามานะครับบางคนแกะปลาไม่เป็นขอดเกล็ดปลาไม่เป็นก็ให้แม่ค้าทำให้นะครับใส่ปลาหม่ำลงไปนี่แหละความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าน้ำมันข้นไม่พอก็เอาเครื่องแกงปลาใส่ลงไปแล้วก็เพิ่มเติมคนให้เข้ากันครับจะมีความปลาทุกคำปลาที่มาจากเนื้อปลาแล้วก็ปลาที่กลมกล่อมจากปลาหม่ำถ้าเกิดว่าเราใส่ปลาหม่ำทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะเค็มเกินนะครับก็ต้องมีเนื้อปลาปกติใส่เข้าไปด้วยจากนั้นน้ำยาป่าจะไม่มีลูกชิ้นปลาได้อย่างไรวันนี้3ปลานะปลาจากแบบเนื้อปลาปกติปลาหม่ำแล้วก็ลูกชิ้นปลาครับและนี่คือน้ำยาป่าปลาหม่ำที่เดี๋ยวเราจะเอาไปตักราดกินกับขนมจีนโอ้โหกลิ่นมันโชยซะเหลือเกินครับใครมีผักชีใบเลื่อยมีต้นหอมหรือมีผักชนิดใดที่ให้ความหอมคุณสามารถใส่ได้ตามความชอบอิสระได้เลยเนี่ยปลาหม่ำก็จะให้กลิ่นที่ทำให้เราไม่ต้องใส่ปลาร้าอีกแล้วครับเพราะว่ามันมีความหอมเค็มกลมกล่อมในแบบปลาที่หมักมาแล้วราดลงไปบนขนมจีนครับบางคนเนี่ยกินขนมจีนบวกข้าวเข้าไปด้วยอันนี้แล้วแต่เลยแล้วถ้าเกิดว่ามีแบบปลารมควันหรือปลาแดดเดียวแห้งเนี่ยทอดลงไปด้วยก็จะสุดยอดมากถ้าเกิดว่าคุณพีทภูมิกับไม่ได้ลองทำเมนูนี้ขึ้นมาผมก็คงคิดว่าเมนูขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยมันทำยากกว่านี้มากเลยนะครับที่สำคัญปลาหม่ำสร้างความแตกต่างจากการไปกินขนมจีนน้ำยาป่าตามร้านที่ผมเคยกินจริงๆเลยอยากชวนให้คนดูทุกคนได้ลองทำกินดูครับประเทศไทยครับวัตถุดิบหลักตั้งแต่อดีตการนานมาเนี่ยเราเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสายน้ำบวกกับประโยคสุดคุ้นหูอย่างในน้ำมีปลาในนามีข้าวสะท้อนถึงว่าของกินหลักของเราไม่ใช่หมูวัวไก่อะแต่คือปลามาโดยตลอดโดยเฉพาะปลาน้ำจืดที่เราหามาได้เกินกว่าความต้องการในการบริโภคต่อวันครับมันส่งผลให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ในไทยนะคือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัฒนาวิธีการถนอมอาหารจากปลากันไปแบบคู่ขนานในหลากหลายท้องถิ่นครับไม่ใช่แค่ปลาหม่ำปลาร้าปลาแป้งแดงปลาลมควันที่เราเคยนำเสนอไปแล้วแต่ยังมีอีกหลากหลายเลยและไอความงดงามของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการเดินทางของอาหารทั้งในเชิงการปรุงและในการถนอมเนี่ยมันไม่ได้บ่มแค่โปรตีนอะวัฒนธรรมการกินของเราเองก็ถูกบ่มออกมาผ่านการเวลาด้วยเช่นเดียวกันครับความงดงามเหล่านั้นมันปรากฏอยู่ในทุกคำที่เราบริโภคอาหารเข้าไปวันนี้แดนกินดองดีใจครับที่ได้นำเสนออีกหนึ่งในเมนูปลาหมักที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงนักอย่างปลาหม่ำเนี่ยหากินยากแน่นอนตามร้านอาหารทั่วไปป้าครับปลาหม่ำจานหนึ่งไม่มีขายแม้ไม่ฮิตติดตลาดแต่เสน่ห์และความอร่อยของมันยังคงอยู่ต่อครับผ่านมือแม่พี่ชาวไทยยวนและมันก็ถูกบันทึกไงในรูปแบบของสื่อไทย PBS แบบเนี้ยไม่หายครับปลาหม่ำยังอยู่แค่เปิดดูแดนกินดองใครอยากทำก็หยิบขึ้นมาสานต่อกันได้เลย